ความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของกองทัพเรือแห่งสหราชอาณาจักรและประวัติศาสตร์การเดินเรือของชาวอังกฤษเป็นที่กล่าวขวัญถึงกันมายาวนานหลายศตวรรษจึงไม่น่าแปลกใจที่ในบริเวณน่านน้ำอังกฤษจะเต็มไปด้วยซากเรืออับปางจำนวนมากใต้ท้องทะเลทั้งเรือรบเรือโดยสารและเรือสำรวจเพื่อภารกิจต่างๆโดยผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าจำนวนของเรือที่ต้องมาอับปางลงในทะเลอังกฤษอาจจะมีมากกว่า 37,000 ลำและที่เราจะกล่าวถึงจากนี้ไปคือซากเรือ11ลำที่เราสามารถไปเยี่ยมชมกันได้ในปัจจุบันโดยส่วนใหญ่นั้นเป็นที่ชื่นชอบในหมู่นักดำน้ำใต้ท้องทะเลและมีบางลำสามารถมองเห็นได้บนฝั่งไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจนี้พร้อมๆกันครับ 1. เรือทาบาก้าอ่าวสกาบาโฟรนอกชายฝั่งทางตอนเหนือของสกอตแลนด์ไม่ไกลจากเกาะเซาท์โรนันเซเป็นจุดที่มีบทบาทสำคัญทั้งในด้านการค้าและการสงครามมาตลอดหลายศตวรรษด้วยเหตุนี้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 การปกป้องสกาบาโฟรจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดโดยกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรมักจะใช้วิธีจมเรือของตนเองเพื่อขวางทางไม่ให้ศัตรูสามารถเดินเรือผ่านแม่น้ำทางน้ำหรือคลองต่างๆที่จะเข้ามาถึงสกาบาโฟรได้โดยเรียกเรือที่ถูกจมลงเหล่านี้ว่าบล็อกชิปหรือเรือขวางทางทุกวันนี้เราจึงสามารถมองเห็นซากเรือขวางทางหลายลำในบริเวณอ่าวสกาบาโฟรรวมทั้งเรือทาบาก้าหนึ่งในเรือที่ถูกจมลงเป็นลำท้ายๆและบริเวณนี้ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลและแหล่งดำน้ำยอดนิยมที่นักดำน้ำนั้นสามารถลงไปสำรวจซากเรือใต้น้ำได้ 2. เรือ SS Mohican เรือ SS Mohican เป็นหนึ่งในซากเรืออับปางที่พบบริเวณรอบคาบสมุทรลิซาร์ดทางตอนใต้ของคอร์นวอลล์ซึ่งบริเวณชายฝั่งของที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความอันตรายต่อการเดินเรือเป็นอย่างยิ่งจนเป็นที่รู้จักกันในนามสุสานเรือหรือ Graveyard of Ships เรือ SS Mohican เป็นเรือเดินทะเลสุดหรูที่กำลังมุ่งหน้าไปนิวยอร์กก่อนที่จะชนเข้ากับมานาเคิลส์กลุ่มหินอันตรายขนาดใหญ่ในคาบสมุทรเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปี 1898 จนเรือฉีกขาดและมีผู้เสียชีวิตถึง 106 คนจากทั้งหมด 197 คนบนเรือโดยสาเหตุที่เรือชนกับกองหินดังกล่าวก็ยังเป็นปริศนาเนื่องจากไม่มีใครทราบเหตุผลที่เรือลำนี้จำเป็นจะต้องแล่นเข้าใกล้ชายฝั่งอันตรายถึงขนาดนั้นปัจจุบันซากเรือ SS Mohican กลายเป็นจุดดำน้ำที่นักดำน้ำผู้ชื่นชอบประวัติศาสตร์นิยมดำลงไปสำรวจกันมากที่สุดจุดหนึ่ง 3. เรือ SS Maine ห่างจากชายฝั่งโบเฮดทางตอนใต้ของเดวอนเพียงไม่กี่ไมล์คือตำแหน่งที่เรือกลไฟ SS Maine จมลงสู่ใต้ท้องทะเลในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยลักษณะที่เรียกขานกันว่าเป็นซากเรืออับปางที่สง่างามตั้งตรงและทรงตัวได้เป็นอย่างดีโดยในวันที่ 23 มีนาคม ปี 1917 ระหว่างการเดินทางจากลอนดอนไปยังฟิลาเดลเฟียเรือ SS Maine ประสบอุบัติเหตุจนอับปางลงพร้อมกับสินค้าที่บรรทุกมาซึ่งตอนที่เกิดเหตุเรือ SS Maine ยังไม่ทันได้แล่นออกจากน่านน้ำอังกฤษก็ถูกเรือ U-47 เรือดำน้ำฝ่ายเยอรมันโจมตีด้วยตอร์ปิโดโชคยังดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น 4. เรือ SMS English Ship London เรือ SMS English Ship London เป็นหนึ่งในซากเรือเก่าแก่ที่สุดที่ยังคงสามารถดำน้ำไปชมกันได้จากชายฝั่งอังกฤษโดยเรือ English Ship London เปิดตัวที่เมืองเคนต์ในปี 1656 และมีชื่อเสียงจากการเป็นส่วนหนึ่งของกองเรือที่ส่งไปรับพระเจ้าชาวที่ 2 แห่งอังกฤษกลับจากการลี้ภัยที่เนเธอร์แลนด์เพื่อมาฟื้นฟูสถาบันพระมหากษัตริย์ในปี 1660 และในเรือเที่ยวเดียวกันนั้นยังมีเจ้านายอีกพระองค์ซึ่งในเวลาต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเจมส์ที่ 2โดยเสด็จมาพร้อมกันในครั้งนั้นด้วยเรือลำนี้ต้องพบจุดจบอย่างน่าเศร้าจากอุบัติเหตุดินปืนระเบิดในปี 1665 ตามบันทึกของซามูเอลฟิปข้าราชการแห่งราชนาวีอังกฤษระบุว่าเหตุการณ์ระเบิดครั้งนั้นเกิดขึ้นบริเวณปากแม่น้ำเทมส์และมีผู้เสียชีวิตราว 300 คนซากเรือ English Ship London ถูกค้นพบอีกครั้งในปี 2005 ซึ่งแม้ว่าจะมีอายุเก่าแก่และเปราะบางมากแต่ก็ยังมีโบราณวัตถุที่น่าสนใจให้ไปสำรวจมากมายเช่นเครื่องมือในการเดินเรือและปืนใหญ่ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เข้าใจถึงช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์กองทัพเรืออังกฤษปัจจุบันซากเรือ
อยู่ภายใต้การดูแลขององค์การอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมแห่งอังกฤษ 5. เรือเฮลเวเทียในเดือนตุลาคมปี 1887 เรือเฮลเวเทียของนอร์เวย์กำลังเดินทางจากนิวบรันสวิกแคนาดาไปยังท่าเรือสวอนซีทางตอนใต้ของเวลส์แต่เมื่อแล่นมาจนเหลือระยะทางเพียง 5 ไมล์จากท่าเรือบรรทุกไม้หนักกว่า 500 ตันลำนี้ก็ประสบกับสภาพอากาศอันเลวร้ายกัปตันจึงสั่งให้ทอดสมอลอยเรือรออยู่กลางทะเลด้วยความหวังว่าสภาพอากาศจะดีขึ้นในวันถัดไปแต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นใจเพราะเรือถูกพัดไปยังอ่าวรอสซิลลี่บริเวณปลายสุดด้านตะวันตกเฉียงใต้ของคาบสุดโกเบอร์และกระแทกเข้ากับโขดหินจนได้รับความเสียหายเกินกว่าจะซ่อมแซมได้เหล่าลูกเรือจึงต้องสละเรือสินค้าจำพวกไม้ล้ำค่าที่บรรทุกมาก็ถูกพัดกระจัดกระจายไปทั่วชายหาดและทุกวันนี้เราสามารถมองเห็นบางส่วนของซากเรือเฮลเวเทียในบริเวณชายหาดได้อีกด้วย 6. เรือ MV Captainess เรือ MV Captainess หรือที่คนท้องถิ่นรู้จักกันในชื่อซูการ์โบ๊ทเนื่องจากเรือลำนี้บรรทุกน้ำตาลมาจากโมซัมบิกของโปรตุเกสเพื่อไปยังโรงงานในเมืองกลินน็อกประเทศสกอตแลนด์เมื่อเดือนมกราคมปี 1974 แต่ทว่าเรือนั้นประสบกับพายุฝนฟ้าคะนองและลมแรงจัดทำให้เรือลอยไปติดโซ่สมอของเรือบรรทุกน้ำมันส่งผลให้ตัวเรือฉีกขาดเป็นรูขนาดใหญ่และทำให้น้ำไหลเข้ามาได้โชคดีที่เรือเอียงไปทางสันทรายที่อยู่ใกล้เคียงจึงช่วยให้ลูกเรือ 25 คนรวมทั้งกัปตันถูกนำตัวขึ้นเรือช่วยเหลือโดยไม่ได้รับบาดเจ็บและสามารถหนีขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยนับตั้งแต่อับปางลงเรือ MV Captainess ก็นอนตะแคงในลักษณะนั้นอยู่บริเวณปากแม่น้ำคลายใกล้ชายฝั่งตะวันตกของสกอตแลนด์มาโดยตลอดจนกลายเป็นที่อยู่อาศัยของนกและสัตว์ทะเลมากมายในปัจจุบัน 7. เรือเจมส์อีแกนเลนเรือสัญชาติอเมริกันที่สร้างโดยบริษัทเดลต้าชิปบิลดิ้งที่มีชื่อเสียงแห่งเมืองนิวออร์ลีนส์เรือลำนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามและประสิทธิภาพของฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นอย่างมากเนื่องจากสามารถสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วและนำไปใช้งานในสงครามโดยในช่วงต้นเดือนมีนาคมปี 1945 เรือนั้นออกเดินทางเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังเมืองเกนต์ในเบลเยียมก็ถูกตอร์ปิโดของฝ่ายเยอรมันโจมตีทำให้ด้านข้างของเรือเป็นรูขนาดใหญ่ส่งผลให้เรือเจมส์อีแกนเลนจมลงสู่ก้นอ่าววิทแซนทางตะวันออกเฉียงใต้ของคอนวอลล์และหลังจากถูกค้นพบอีกครั้งในปี 1954 ซากเรืออับปางลำนี้ก็กลายเป็นจุดดำน้ำที่ท้าทายความสามารถของเหล่านักดำน้ำที่มีประสบการณ์และได้รับความนิยมมากที่สุดจุดหนึ่ง 8. เรือ SS สฟีนเรือ SS สฟีนเป็นซากเรือที่เพิ่งค้นพบในน่านน้ำอังกฤษไม่นานนักและกลายเป็นหนึ่งในซากเรือที่ดึงดูดใจให้ไปสำรวจมากที่สุดลำหนึ่งในอดีตเรือ SS สฟีนเคยเป็นเรือขนส่งถ่านหินก่อนจะถูกพัดเกยตื้นที่เดอะเมาส์เกาะขนาดเล็กนอกชายฝั่งคอนวอลล์ในปี 1946 หลังจากเผชิญกับสภาพอากาศเลวร้ายผิดฤดูปัจจุบันเรือลำนี้จมอยู่ใต้น้ำลึกลงไปประมาณ 23-25 เมตรเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดโดยตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมาส่วนหัวเรือไม่ปลอดภัยสำหรับการดำน้ำสำรวจแล้วแต่ก็ยังคงสามารถดำน้ำชมพื้นที่อื่นๆได้อยู่ 9. เรืออาบิสซิเนียเรืออาบิสซิเนียเป็นหนึ่งในเรือจำนวนมากที่จมอยู่บริเวณหมู่เกาะฟานในนอร์ททัมเบอร์แลนด์ซึ่งเป็นหนึ่งในน่านน้ำที่อันตรายที่สุดของสหราชอาณาจักรในตอนที่อับปางเรือกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางไปส่งมอบให้กับบริษัทอังกฤษและหลังจากชนเข้ากับโขดหินเรือก็พลิกคว่ำจมลงภายใน1 ชั่วโมงส่งผลให้เรืออาบิสซิเนียกลายเป็นเรือกลไฟของเยอรมันลำใหญ่ที่สุดลำหนึ่งที่จมลงบริเวณดังกล่าวโดยจมลงใต้ทะเลลึกประมาณ 15-18 เมตรโชคดีที่บนเรือไม่มีผู้โดยสารหรือบรรทุกสินค้าใดๆมาด้วยจึงไม่มีความเสียหายหรือสูญเสียมากนักปัจจุบันซากเรืออาบิสซิเนียได้รับความนิยมอย่างมากเนื่องจากนักดำน้ำสามารถสนุกสนานไปกับการดำน้ำสำรวจได้อย่างอิสระทั้งยังมีโอกาสพบเจอแมวน้ำสีเทาขณะว่ายน้ำผ่านร่องน้ำได้อีกด้วย 10. เรือลากิโรนา
ซากเรืออับปางลากิโรนาอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งไอร์แลนด์เหนือใกล้กับไจแอนท์คอสเวย์เรือลำนี้เป็นเรือใบลำใหญ่ของสเปนที่ออกเดินทางครั้งแรกในฐานะส่วนหนึ่งของกองเรือรบสเปนในปี 1588 เป้าหมายเพื่อขับไล่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 1 แห่งอังกฤษให้ลงจากราชบัลลังก์ก่อนที่เรือจะจมลงพร้อมกับลูกเรือกว่า 1,300 คนส่งผลให้เรือลำนี้กลายเป็นหลุมฝังศพของผู้คนจำนวนมหาศาลที่จมลงไปพร้อมกับเรือเนื่องจากเรือลากิโรนามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอังกฤษจึงได้รับความคุ้มครองภายใต้กฎหมายในขณะที่ซากเรือได้รับความเสียหายจากเหล่านักล่าสมบัติที่ต้องการค้นหาทองคำและสมบัติที่บรรทุกมาในตอนที่เรืออับปางปัจจุบันนักดำน้ำที่ต้องการเข้าไปสำรวจซากเรือต้องได้รับใบอนุญาตแม้ว่าจะเป็นการดำน้ำเพื่อการท่องเที่ยวตามที่บริษัททัวร์จัดขึ้นก็ตาม 11. เรือ HMS Colossus เรือ HMS Colossus เป็นเรือรบของกองทัพเรืออังกฤษที่ติดตั้งปืนถึง 74 กระบอกและเป็นเรือที่มีชื่อเสียงลำหนึ่งของพลเรือโทโฮราชิโอ เนลสัน ไวท์เคาท์ เนลสันที่ 1 ในยุคแห่งบรงเต้ทหารเรือผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชนาวีอังกฤษเรือ HMS Colossus ออกเดินทางครั้งแรกในปี 1787 และจอดทอดสมออยู่ที่หมู่เกาะซิลลี่ปลายคาบสมุทรคอร์นวอลในปี 1798 เพื่อรอให้สภาพอากาศดีขึ้นสำหรับการเดินทางจากนาโปลีกลับไปยังพอร์ตสมัธพร้อมกับเครื่องปั้นดินเผาของกรีกและทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากยุทธนาวีที่แม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างกองทัพเรืออังกฤษกับฝรั่งเศสแต่ขณะที่จอดทอดสมออยู่นั้นพายุได้พัดสายสมอขาดทำให้เรืออับปางลงที่หมู่เกาะซิลลี่ปัจจุบันซากเรือ HMS Colossus มีสถานะเป็นเขตคุ้มครองทำให้นักดำน้ำสามารถสำรวจและชื่นชมซากเรือตามเส้นทางที่กำหนดไว้เท่านั้นซากเรือ HMS Colossus จัดเป็นแหล่งดำน้ำยอดนิยมมาหลายศตวรรษและมีนักดำน้ำมืออาชีพมาดำน้ำชมซากเรือเป็นประจำ